สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสถานีพ่อบ้านนะครับวันนี้ครับพามาดูต้นมาเที่ยวป่านะครับมาดูต้นหมักหมอนะครับหมักหมอนี่เดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้รู้จักครับเป็นไม้ที่เป็นไม้ยืนต้นนะครับทรงเล็กนะครับแต่ว่าดอกได้มีกลิ่นหอมนะครับเป็นดอกเป็นทรงระฆังคว่ำก็เหมาะครับที่จะไปทำเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะครับหลายคนก็ไม่ค่อยรู้จักนะครับโดยเฉพาะเด็กสมัยนี้นะฮะเพราะว่ามันจะเป็นไม้ที่พบได้ทั่วไปตามป่าเบญจพรรณนะครับมันแล้วก็ในเมืองก็ไม่ค่อยมีเนาะแต่จริงเป็นไม้ที่ใช้คำว่าเป็นไม้ดอกไม้ประดับที่สวยเลยนะครับถ้าเอาไปปลูกที่บ้านเดี๋ยวสวยเลยเนี่ยอย่างเห็นไหมฮะดอกเนี่ยทรงระฆังคว่ำแล้วก็สวยนะฮะมีกลิ่นหอมดิดๆนะครับทางบุรีรัมย์เขาเรียกต้นขี้หมูนะครับก็แถวอีสานบ้านผมขอนแก่นนี่เรียกหมากมอนะครับหมากหม้อหมากมอหมักหมอก็ได้นะครับเป็นไม้ยืนต้นครับดอกสวยครับเนี่ยครับทรงดอกระฆังนะครับระฆังคว่ำอยู่นี้นะครับมีกลิ่นหอมขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดก็ได้นะครับเนี่ยครับเวลาเราไปเจอแล้วก็เก็บเมล็ดมาครับเนี่ยครับอย่างเงี้ยครับเอาไปเพาะได้เลยนะครับนี่ครับเป็นพืชที่น่าสนใจครับเอาไปปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับได้นะครับเห็นตัวนี้เขาก็เริ่มจะมีการเพาะขายกันแล้วนะฮะก็ท่านใดสนใจนะฮะไปเที่ยวต่างจังหวัดเจอก็แนะนำให้เก็บไปเพาะนะฮะแล้วก็ปลูกไว้ในบ้านโดยเฉพาะคนกรุงเทพนะครับไปปลูกเยอะๆนะครับจะได้ไม่ร้อนนะครับช่วยกันโลกร้อนเลยนะครับก็นี่ครับต้นหมากหมอนะครับเดี๋ยวผมหาต้นให้ดูนะครับนี่ครับต้นนี่ฮะจะพบมากในป่าเบญจพรรณนะครับเป็นไม้ที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมแต่ว่าดอกสวยเลยทีเดียวนะครับก็เป็นสาระดีๆครับสำหรับเพื่อนๆชาวสถานีพ่อบ้านนะครับเผื่อถ้าใครสนใจชอบปลูกต้นไม้นะมันกับผมนี่ก็เป็นความรู้ครับแล้วพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ